สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำดื่มนะครับขวดน้ำดื่ม0.5 ลิตรนะครับเป็นขวดพลาสติกที่เราใช้ดื่มกินกันแล้วครั้งเดียวนะครับก็คือตัวเนื้อพลาสติกยังคงดีอยู่นะครับไม่บุบไม่ย่อยกันนะครับก็คือนำกลับมาใช้งานได้อีกโอเคครับติดตามชมกันนะครับดีกว่าทิ้งไปนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยโลกเราครับโอเคครับติดตามชมครับจากขวดพลาสติกขวดเราใช้ครับผมสวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดขวดโค้กนะครับขวดโคคาโคล่าขวดพลาสติกนะครับผมนำกลับมาจะทำเป็นที่ใส่ของกระจุกกระจิกใส่ของพวกน็อตพวกสกรูพวกเศษเล็กเศษน้อยครับจัดเก็บได้ง่ายนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจาก